ยะสุนดันนามองมุยโกอุคาชีเทลาละไงอะลามงายเรมวยกลังมีทะใครมาสันเอลาละไงมีงาไอตะอันตาก็มุงชิเครชางาไอเทชีลูเอนิงวาละไงมีเทชานำเดสานะชนีชกูพุนนีกันดุดเรนนะกันบอบุงลีกโลไอตะและนี้มีนาทะโกช่วยนาเทมเรนพุนกันง่ายชลวยดุมชมีเชียลโกโกนิงวาเทอเจคราเกาไอเทใส่นิมงไกรโลคราปรุมัดวาเรนนะลำมงลูกขมัดใส่ตะไกรมาจิเลแต่คุชาดุงมาลับตัวง่ายชลวยอูคาละไงมีวามูไอเทไกรมาสันดุมัดนะชีก็ง่ายหลักหลายสีมสุมก็นาสีละไงมีเทแต่ลาวาอะนิงมาก็จายาไอเทแต่นิงมาก็กลังตะไม่มัดวายตะแต่ส่วนนิงมาไม่มัดวานะลาวามุงไปดุมว่าไอเทดุมตาเดไปวามัดวาไอตะพังชนีไปแต่ลาวาก็นำเดไปสานนะพูนว่ากันไอชเลยแต่นำก็นุมกษาละไงมีงาตัวไอดะแต่นุมกษาโกหลักหลายไอสีละไงไปชาตัดไอมาจ่อมาชาแต่มัดไออุคาเรไอดะแต่นุมกษาเพ่หมวยชเลยลาวาโกนางก็ได้ไรงูสันเอชเลยนุมกษาโกนางมันนี่ละโกโกคราชานามาจิมลับตัวไอชเลยไงนะหลักหลายไอสีเทสีวาสียาไอวาเรงูนาไทยไอดะเดชเลยลาวามุงเชียนิงมากลังตะไม่มัดไอเพเจนนานุมกษาเพเจจูดูไม่เทนตาเดเววานาฉันละคงก็เรางาไซดะแต่คูเรางาไอชเลยก็นุมวาก็มาดุลาวาเพนางยาก็นาพุนคุมสาการสนุย่องูนาจุนเล็ดชนะลาวายุบตัวไอเตนทะชีลพิโอพิโอตัดยังชีน้ามันนางอูคานีโลโลสาวาวาเรนะไรนี่จุยกรุมบ้านี่จุยกรุมดีมาไอตะจะพอดมาดุลาวารถวายสเลยก็ไรนี่บ้านี่ไกรโลครางาโตใส่เทแต่เพกัดเดวาดุชงุนงุนดีไอตะแต่จนชนิชกูกโลกโลเรียสเลยก็ฉันละคงก็กัมโพรนี่มุงไกรลูสูวาไอเทนตากบานี่มุงกับลานะชงวนมานิเทเรนะงาไซดะแต่ส่วนใครลูสูว่าไอชเลก็แต่ลาวาก็ใครมิดกุมร้องว่าไซดะมาดูจันเพมงอูก็น่าแต่ว่าไอนุ่มงูน่าสองสังดีนะกัดตุดสายังมงใครน่าขาขมัดมัดเรียดะมาดูจันก็ช่วยนะเทมเรนชาเชียอูคามนังนิเทไรนี่จุยบ้านี่จุยเรนางาไอดะและนี้มีนาเตนทะไดลาวาโกกัดตุดสายก่อนนากะกานุมละไงมีเพนตาเดเวว่าไอดะแต่ส่วนกะกานุมเพนตาเดเวว่าไอเพมาดุจันมวยชเลยมาดุจันก็สันไอดะนางพามาจ่อเดส่วนกะกานุมเพเวว่าไอไรงูสันยังลาวาโกนางส่วนเรอูเทไงอังกำง่ายยะไงก็ไกรลูสูเสไกรพริ้งสุบงาเสนางมุงนางนาสราเดวาสนุงูสุนดัดไอดะแต่ชเลยมาดูจันก็ไกรยนมัดไอเทนำเดกะกัดว่ามันนะชีก็ละไงช่างอำงาเซหลักไล่สีเพชาเกาดัดนะอุคาไปแต่มัดว่าไซดะแต่ส่วนมาดูจันอุคาแต่มัดว่าชเลยโอ้มเรก็งายลาวาก็นะจากุมโพรนี่ตานี่มุงยองมัดไอเทมวยนะส่วนชาไกรมาสันมัดไอดะชีเวว่าไอนุมวามุงพรองมัดว่าเสดะแต่ชเลยลาวาก็ไกรมีมาแล้วรวยเทนำเดไปสาวันนะครับง่ายชเลยมาดูจันชิงกินมชาก็นะอุคาเดไปแต่มัดไออุคาก็สาวาเรนะนางพามาจ่อครับง่ายไอแรงุนาสัญญังแต่ลาวาก็ไงอันเดก็ลโกอเจลาไอชเลยกรุมลาไอนุมกชาเพเนี่ยมาดูจันสเตงไอชเลยใครลูสูว่าใส่ไรติม
เย่มาตุจันไงเพเท็ดด้าไอกะกานุมคมลางูไอกาเพมตัดไอมจ่อไงยะลูสู้ไอนี่ยองมงงามัดเซมจ่อไกรยอนนาวาครับไงเรงูสุนัยดะแต่ชเลอุคาโกนางโกมีมาเลพังครัดมาใส่นางไงเพจ่อได้กาสติมงอุนตงไงนางเพกรุมยานาซีมงไงก็กะกางาใส่ไงก็ซีมซุมชาไงก็นาและไงก็นางเพสิสิยาไอและไงก็ไงนางน้ำมาตุจันไตนามาตุมชาสไตลาไอและไงก็ไงยะอุคาไบไตนามาตุชาเกาใส่แต่มาจ่อนางมงนางน้ามวยนาพุนกันชาไอบงดีชาไปกลัวชามัสนูงูสุนดานาเปลี่ยนมัดว่าไอดะไตลาวามุงมาตุจันอากามัดจัดกาสตินตุงไงมาจ่อมวยนาเชมเรนชาไกรปุบาเล็ดพุนชากันชาณางารามัดไอดะ